สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิว Razer Alpendate เรือนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับจะได้ติดตามคลิปรีวิวและได้ทุกๆวันเลยนะฮะก่อนหน้านี้นะครับเราได้ทำการรีวิว Razer Chronograph ไปแล้วนะครับซึ่งรอบนี้ก็จะมาในรุ่น Automatic แล้วนะฮะซึ่งก็เหมือนเคยนะครับว่าเรือนนี้ทั้งคู่เลยนะครับทั้ง Chronograph แล้วก็ Automatic เนี่ยทางแบรนด์ Razer เนี่ยเขาส่งมาให้ผมจากทางเยอรมนีเลยนะครับซึ่งก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกแบบน่าสนใจนะว่านาฬิกาที่แบบสร้างในเยอรมันเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงมันจะสู้ทางสวิตได้หรือเปล่าแล้วก็มันจะดีแค่ไหนนะฮะซึ่งเรือนนี้ก็เรียกว่าน่าจะเป็นรุ่นหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะแบบสนใจมากนะแล้วก็น่าจะฮิตที่สุดเรือนหนึ่งของทางแบรนด์เลยนะครับนั่นก็คือรุ่น Automatic Date นั่นเองนะครับโดยที่ความแตกต่างแรกเลยเนี่ยแน่นอนนะฮะก็คือตัวหน้าปัดเนี่ยไม่ได้มีวงโครโนกราฟแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าปัดเรียบๆแทนนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เรียบซะทีเดียวนะเพราะว่ามันจะมีการเล่นลวดลายนะฮะมันเหมือนเป็นลายก้างปลาสลับกันไปสลับกันมานะครับพุ่งออกมาจากจุดศูนย์กลางนะซึ่งลายเนี่ยผมว่ามันเป็นการทำดีเทลที่น่าสนใจมากนะครับถ้าเกิดซูมไปใกล้ๆนะฮะจะเห็นเลยนะว่ามันทำให้นาฬิกาเนี่ยดูมีมิติแบบมากๆเลยอะเวลาเราหมุนนาฬิกาหลายๆมุมนะครับมันก็จะเห็นว่ามันมีการเล่นเหลี่ยมเล่นมุมแบบมีริ้วขึ้นมาตามเงาที่มันสะท้อนนะครับทำให้หน้าปัดเนี่ยดูแบบสวยงามมากนะครับอันนี้มีเอกลักษณ์สุดๆเลยนะฮะดูแบบไม่ค่อยซ้ำใครเลยอะส่วนรอบๆนะครับก็จะเป็นมาร์เกอร์ที่ให้ลูมมาด้วยนะครับเป็นซูเปอร์ลูมิโนวานะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาเข้าที่มืดนะสว่างวาบขึ้นมาอลังการอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะส่วนเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องอัตโนมัติของทางไซโก้นะครับเราสามารถควบคุมได้ผ่านทางคราวตรงนี้นะครับคราวเนี่ยไม่ได้เป็นสกรูดาวคราวนะฮะตำแหน่งแรกสามารถหมุนเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะครับเมื่อกี้ลานหมดเข็มมันก็นิ่งๆนะฮะแต่ตอนนี้ลานเดินละนะครับแมนนวลไวดิ้งเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาที่1นะครับหมุนลงเป็นการตั้งวันที่นะครับดึงออกมาจนสุดเนี่ยก็เป็นการตั้งเวลาแบบนี้นะครับอันนี้ก็สเต็ปการใช้งานผมว่าพื้นฐานเลยนะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับโดยรวมตัวหน้าปัดเนี่ยผมว่าก็ดูเรียบร้อยดีนะซึ่งถ้าเกิดถามผมเลยนะว่าระหว่างโครโนกราฟกับออโตเมติกเนี่ยผมเลือกทางไหนนะฮะผมตอบออโต้แบบไม่ลังเลเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความเรียบร้อยแล้วก็ดูเนียนตาดูแบบไม่รกเลยนะครับแล้วก็ลวดลายหน้าปัดตรงนี้มันแบบค่อนข้างจะหายากจริงๆในนาฬิการาคาประมาณนี้นะฮะทำออกมาได้แบบค่อนข้างจะแปลกตาแหวกแนวมากๆนะครับส่วนกระจกที่ให้มาเนี่ยก็เป็นแซฟไฟร์คริสตัลนะครับที่ตัดแสงได้ดีประมาณนึงนะครับแต่ก็ด้วยความที่แบบหน้าปัดมันสีดำเนาะมันก็จะแบบเห็นได้ชัดอยู่แล้วว่ามันก็จะมีฝ้าติดมาบ้างอะไรแบบนี้ไม่ได้เคลียร์ 100% มากนะฮะแต่รวมๆถือว่าโอเคนะใช้ได้เลยแล้วก็จุดเด่นมากๆเลยของรุ่นนี้แน่นอนว่าน่าจะเป็นทรงเคสนะครับแล้วก็ทรงกระจกนะที่มันจะมาแนว8เหลี่ยมนะครับแต่มันจะเป็น8เหลี่ยมที่แบบมีความสี่เหลี่ยมจัตุรัสหน่อยไปเล่นเหลี่ยมตรงขอบมุมอะไรแบบนี้ซึ่งด้วยความที่มันเป็น integrate bracelet นี่แหละแล้วก็ทรงเคสมันมาแบบนี้มันจะทำให้นาฬิกาเนี่ยมันหลอกตาว่ามันดูสูงกว่าความเป็นจริงนิดนึงนะครับแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมที่สมมาตรกันเลยนะครับส่วนจุดหนึ่งเลยที่แบบผมเพิ่งมาสังเกตนะฮะก็คือนาฬิการุ่นออโตเมติกเนี่ยจริงๆลักษณะทรงเคสทุกอย่างนะฮะเหมือนกับรุ่นโครโนกราฟเลยถ้าไม่นับเรื่องของสายที่เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาสายยางหรือว่าสายเหล็กนะฮะแต่มันมีดีเทลหนึ่งที่อยากให้ดูเหมือนกันนะครับก็คือลักษณะการปัดเงาของ texture ของตัวขอบเบเซลด้านนอกนะครับเราจะเห็นว่าตัวออโตเมติกนะฮะขอบด้านนอกนะเพื่อนๆสังเกตดูว่ามันจะมีลายเส้นซาตินฟินิชเนี่ยเป็นแนวตั้งที่เห็นเป็นเส้นปัดขึ้นปัดลงเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราหยิบตัวโคโนนะฮะมาเทียบกันนะฮะเราจะเห็นว่า texture ของขอบเบเซลโคโนเนี่ยมันจะไม่ได้มีลายขึ้นลงชัดขนาดนั้นอ่ะมันจะเป็น texture ที่แบบละเอียดนะฮะดูแบบเรียบๆเนียนๆนะครับไม่ได้เห็นริ้วชัดขนาดนั้นนะแต่ตัวออโต้เนี่ยลายชัดมากกว่าเยอะเลยนะครับคือถ้าเกิดมองในคลิปเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เห็นความแตกต่างเยอะมากนะฮะแต่ถ้าเกิดมาจับของจริงนะจะเห็นเลยว่าลายด้านซ้ายเนี่ยเป็นริ้วที่แบบชัดเจนมากขึ้นนะครับชัดมากกว่าแบบจริงๆเลยแบบสัมผัสได้เลยนะครับไม่ต้องเพ่งนานเลยอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่มันมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับส่วนการขัดเงาของเคสต่างๆนานาเนี่ยไม่ต่างกับตัวโคโนเลยนะฮะก็คือแบบข้างๆเนี่ย texture ทำมาได้ดีมากนะฮะลายแบบละเอียดยิบเลยนะครับแล้วก็มีการขัดเงาเก็บมุมมาบางส่วนนะฮะแล้วก็ส่วนที่แบบมันเป็นการเชื่อมระหว่างขัดเงาขัดด้านเนี่ยก็จะแบบมนๆมาเหมือนกันนะฮะไม่ได้คมมากซึ่งตรงนี้แหละเสียดายมากเลยนะถ้าเกิดมันคมมากกว่านี้นิดนึงนะครับผมว่ามันจะยิ่งแบบ perfect ยิ่งแบบจับแล้วฟินมากกว่านี้เยอะเลยนะฮะส่วนด้านข้างเนี่ยเม็ดมะยมทรงแบบนี้นะครับอาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่ผมแบบไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าไซส์ของเม็ดมะยมเนี่ยค่อนข้างจะเล็กนะแล้วก็ด้วยทรงที่มันมาเป็นแบบ8เหลี่ยมแบบนี้เวลาหมุนมันก็จะแบบไม่ได้แบบหมุนได้ง่ายเท่าไหร่อ่ะมันต้องออกแรงจิกเข้าไปแล้วก็บีบเยอะนะฮะซึ่งขนาดผมเนี่ยเป็นคนนิ้วเล็กแล้วนะยังรู้สึกว่าใช้งานลำบากนิดหน่อยเลยนะฮะไม่ต้องพูดถึงเพื่อนๆที่แบบนิ้วใหญ่ๆเลยนะฮะจะหยิบใช้งานไอเนี้ยค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวนะครับ
อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับส่วนขนาดเคสไซส์เนี่ยวัดให้ดูกันหน่อยนะฮะอยู่ที่ประมาณ41มิลนะครับความหนาเนี่ยอยู่ที่ 11.7 มิลนะฮะแล้วก็ลักทูลักเนี่ยอยู่ที่50มิลนะครับซึ่งเรื่องของลักทูลักเนี่ยเป็นประเด็นเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเรือนที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ารุ่นที่มันใช้สายยางนะครับสายยางเนี่ยมันจะมีความยื่นออกไปนะฮะทำให้ลักทูลักเนี่ยถ้าเกิดวัดจากสายจริงๆนะครับส่วนที่แบบมันแคบที่สุดแล้วนะมันจะซัดไป57มิลเลยแต่รุ่นนี้พอมันเป็นสายเหล็กนะครับมันจะสามารถตัดลงมาตรงๆได้แบบนี้นะฮะทำให้ลักทูลักจริงๆเนี่ยถ้าเกิดวัดจากตัวเอ็นลิงที่แบบมันยื่นที่สุดแล้วนะฮะมันก็ยังอยู่ที่ประมาณ 52.7 มิลนะทำให้มันก็ใส่ใช้งานได้ดีกว่ารุ่นสายยางมากๆนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมจะชอบนาฬิกาที่มันมากับสายยางมากกว่าสายเหล็กนะแต่ว่าเรือนนี้ก็ต้องบอกว่าสายเหล็กเนี่ยใส่ได้สบายมากกว่าแบบไม่รู้กี่ร้อยเท่าเลยนะฮะอันนี้สำหรับคนข้อมือเล็กนะครับแต่สำหรับคนข้อมือใหญ่เนี่ยผมว่าไม่ต่างกันเลยแล้วก็มาดูอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรือนนี้เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือการเปิดโชว์ฝาหลังแบบนี้นั่นเองนะฮะคือเรือนนี้ตามสเปคนะเขาใช้เครื่องของทางไซโก้นะครับเครื่องออโต้ NS35 ธรรมดานี่แหละแต่ว่าเขามีการถอดตัวโรเตอร์เดิมถอดออกไปเลยนะฮะแล้วก็ทำโรเตอร์อันใหม่เนี่ยสีแบบแชมเปญโกโรสโกแบบนิดๆแบบนี้มาใส่แทนนะฮะแล้วก็มีการปัดลายโรเตอร์เนี่ยเป็นแนวตั้งแบบนี้ด้วยนะซึ่งแบบโอ้โหดูแบบดีมากน่าจะทำกันอย่างนี้ทุกแบรนด์เลยนะครับที่แบบใช้เครื่องไซโก้นะฮะทำให้นาฬิกาดูมีราคาดูแพงขึ้นแบบมหาศาลเลยคือถ้าเกิดผมไม่บอกว่าเป็นเครื่องไซโก้เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันแบบเป็นเครื่อง in-house หรือเปล่าอะไรแบบนี้เลยด้วยซ้ำนะครับถือว่าเป็นการอัปเกรดที่แบบฉลาดมากนะฮะแค่เปลี่ยนโรเตอร์เท่านั้นดูแพงขึ้นอีกมหาศาลเลยนะครับส่วนรอบๆเนี่ยก็เป็นสเปคทั่วไปแล้วนะฮะซับไฟคริสตัลสแตนเลสสตีลนะครับกันน้ำก็5บาร์นะฮะอาจจะน้อยไปสักหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ made in Germany นะครับเห็นคำนี้ก็อุ่นใจนะฮะดูแบบมีราคาสุดๆนะครับมาดูส่วนต่อไปที่แบบมีนัยยะเหมือนกันนะฮะก็คือเรื่องของสายนะครับคือเรือนนี้ผมเคยเห็นที่ต่างประเทศนะฮะรีวิวตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเลยนะฮะเขาจะมีการล็อกตัวลิงก์สุดท้ายไว้กับตัวลักซึ่งแบบลิงก์สุดท้ายมันจะขยับไม่ได้นะฮะสายมันจะตัดลงมาเนี่ยแบบนี้นะครับลิงก์สุดท้ายมันจะโดนฟิกติดแบบนี้เลยซึ่งมันจะทำให้แบบนาฬิกามันกลางมากนะฮะช่วงออกมาใหม่ๆเนี่ยนักรีวิวต่างประเทศนี่ก็แบบคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้กันเยอะมากเลยแล้วก็จนนาฬิกามาถึงผมนะผมก็แอบเสียวๆนิดนึงนะครับว่าแบบเฮ้ยมันจะแบบเจอสถานการณ์เดียวกันไหมนะฮะแต่กลายเป็นว่ารุ่นใหม่ที่เขาส่งมานะครับก็มีการปรับข้อสายตรงนี้ให้มันสามารถหมุนได้ฟรีแบบนี้แล้วนะฮะมันสามารถหักเข้ามาได้เลยตั้งแต่ลิงก์แรกนะครับไม่ใช่แบบเริ่มจากลิงก์ที่2นะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูรีวิวรุ่นนี้ที่ต่างประเทศนะจะเห็นถึงความแตกต่างเลยนะครับว่าเรือนนี้มันมีการอัปเกรดตรงนี้มาแล้วนะฮะสามารถใส่ได้ง่ายมากขึ้นด้วยก็คือว่าง่ายเขาจะมีการลบเหลี่ยมมุมตรงนี้ให้มันสามารถมีมุมที่มันหมุนแบบนี้ได้นะฮะอันนี้เป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นมากๆแล้วก็แบบโล่งใจขึ้นเยอะเลยนะครับสามารถใส่ใช้งานได้แบบอย่างสบายแล้วนะฮะส่วนคุณภาพสายเนี่ยถ้าเอาคุณภาพการขัดเงานะดีแบบเกินราคาสุดๆเลยนะครับฟีลลิ่งเนี่ยคล้ายๆกับนาฬิกาเรือนแพงราคาหลักแสนได้เลยนะแต่จุดหนึ่งที่อาจจะขัดใจผมเหมือนเดิมนะฮะก็คือเนื่องจากตัวเคสของเขาเนี่ยส่วนที่มันเป็นการขัดด้านกับขัดเงาเนี่ยที่มันเชื่อมกันน่ะมันก็จะแบบไม่ได้มีความคมอะไรเขาก็แบบลบเหลี่ยมมุมมาโค้งๆนะฮะทำให้มันก็มีความโค้งต่อเนื่องมาจนถึงสายแบบนี้ส่วนที่มันเป็นขอบอย่างเงี้ยมันก็แบบรูปๆแล้วมันมนๆซึ่งบางคนก็อาจจะชอบนะฮะบางคนก็อาจจะแบบไม่ได้ชอบมากก็เป็นความชอบส่วนตัวแล้วกันนะฮะอาจจะไม่ได้คอมเมนต์อะไรมากนะแต่ถ้าเกิดผมเลือกได้แล้วกันนะฮะผมอยากให้แบบมันเก็บมุมมาคมๆเลยเหมือนนาฬิกาแพงๆหลายๆรุ่นที่ผมมีนะครับมุมพวกนี้มันจะคมแล้วก็แบบเวลารูปๆอย่างเงี้ยมันจะแบบบาดมือนิดหน่อยแต่ว่ามันจะรู้สึกดีนะครับอันนี้ก็เป็นความชอบอย่างหนึ่งนะฮะแต่ภาพรวมเนี่ยถือว่าโอเคมากนะครับบานพับอะไรอย่างเงี้ยก็มีการปัดเล่นริ้วอะไรแบบนี้มาให้ด้วยนะครับใช้ได้เลยทีเดียวเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะฮะวิธีการใส่เนี่ยพับด้านนี้มาก่อนด้านที่มันไม่มีแผ่นเหล็กยื่นออกมาเนี่ยแล้วก็พับด้านที่แบบมันมีโลโก้แบบนี้นะฮะทับลงไปแบบนี้นะครับตัวสายเนี่ยจริงๆผมตัดทิ้งเกือบทุกข้อนะฮะเหลือข้อให้ตัดอีกข้อเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็สายเนี่ยเขาแบบไม่ได้มีข้อเล็กมาให้นะฮะดังนั้นการปรับไซส์เนี่ยอาจจะต้องวัดดวงกันนิดนึงนะครับแต่ลิงก์ค่อนข้างจะเล็กนะก็สามารถปรับให้แบบเข้ากับข้อมือได้ไม่ยากมากนะฮะโดยที่ข้อมือที่เล็กที่สุดที่ผมว่าน่าจะใส่ได้เนี่ย5นิ้วเนี่ยผมว่าเริ่มเสียวแล้วนะครับยังไงผมว่าสัก 5.25 หรือว่า 5.5 นิ้วเป็นต้นไปน่าจะดีกว่านะฮะพออยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับก็มันจะมีความกลางนิดนึงนะครับตามภาษานาฬิกาที่มันเป็น integrate bracelet นะฮะแต่อย่างที่บอกไปนะครับพอสายเนี่ยมันตัดลงมาได้ตรงๆแบบนี้นะความกลางเนี่ยหายไปเยอะเลยนะฮะแล้วก็มองจากไกลๆเนี่ยก็จะเห็นว่าพอดีใช้ได้เลยนะฮะดูแบบเต็มข้อไม้ข้อมือดีนะแล้วก็จุดหนึ่งที่ผมชอบนะฮะคือความเล่นแสงของเขาเวลาแบบ
หมุนขึ้นหมุนลงแบบนี้นะครับมันจะสะท้อนแสงแบบค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็แบบสะท้อนแบบผู้ดีอ่ะมันไม่ได้แบบกระแทกตามากเหมือนกับการโพลิชมานะฮะมันยังพอคุมโทนให้แบบมันไม่ได้เล่นแสงจัดเกินไปนะฮะแล้วก็ส่วนของหน้าปัดเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ดึงดูดสายตามากที่สุดของเรือนนี้เลยนะครับจริงๆมันจะมีรุ่นหน้าน้ำเงินกับหน้าเขียวด้วยนะแต่ว่าแบบผมว่าสีมันอาจจะดูสดไปหน่อยนะครับจากในรูปนะฮะสุดท้ายเนี่ยผมก็ขอเป็นแบบหน้าดำมารีวิวนะฮะก็ดูคุมโทนดูแบบเรียบร้อยดีมากนะครับจะเป็นนาฬิกาใส่ไปทำงานก็ได้หรือว่าจะใส่แบบไปงานเดรสงานทางการเนี่ยผมว่าได้หมดเลยนะฟีลลิ่งมันคุมมาค่อนข้างจะดีแล้วนะครับแล้วก็มีความหรูในตัวด้วยนะฮะการสวมใส่ภาพรวมเนี่ยถือว่าสบายใช้ได้เลยน้ำหนักอาจจะถ่วงประมาณนึงนะฮะเพราะว่าเคสเนี่ยค่อนข้างจะตันแล้วก็วัสดุแบบแน่นๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะแต่ก็ยังแบบใส่ได้สบายๆทั้งวันนะครับไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาระข้อมืออะไรมากนะครับภาพรวมก็ออกมาประมาณนี้นะฮะส่วนเรื่องของราคาเนี่ยเรือนนี้อยู่ที่ประมาณ 18,000-19,000 นะครับแล้วแต่ออปชันของสายที่เราเลือกนะฮะมันจะมีแบบสายหนังให้เราเลือกด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับใครที่อยากได้ความเบาลงมากกว่านี้นะก็ลองไปเลือกสายหนังก็ได้นะครับน่าจะทำให้ใส่สบายมากกว่านี้อีกสเต็ปนึงด้วยนะฮะโดยรวมก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเทียบราคานะเป็นนาฬิกาที่แบบหน้าตาดูดีเกินราคาไปเยอะมากแล้วมันก็จะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันเป็นนาฬิกาที่คุ้มดีอ่ะอย่างเช่น Made in Germany ตรงเนี้ยนะครับแค่มีฟอนต์ตรงนี้นะผมก็รู้สึกอุ่นใจแบบบอกไม่ถูกอ่ะนะครับเหมือนแบบได้นาฬิกายุโรปอ่ะในราคาที่แบบโอเคเลยนะฮะจับต้องได้ด้วยนะครับแล้วก็พวกกิมมิคต่างๆนะฮะพวกโรเตอร์ที่แบบเอาไปเปลี่ยนมาหรืออะไรอย่างเงี้ยทำออกมาได้ดีมากนะครับใครที่สนใจก็ลองไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ